ที่ยวลาวและลืมสายชาร์จคือยังไงวะเนี่ยเฮ้ยเฟิร์สฟิกแอปเปิลต้องมีแน่นอนมีหลวงพ่อสตีฟจ็อบส์อย่างนี้ต้องมีน้องยุ่งแล้วพี่ลืมสายชาร์จพี่มาเที่ยวสปป.ลาวอ่ะ สบายดีอย่าได้ตกใจไปที่นี่มีอ c เซสซอรี่ไพเซนทุกอย่างเหมือนห้วยแบงค์เลยเหรอโดยหรืออยากจะเปลี่ยนแบตเตอรี่นี่มีครบทุกรุ่นทุกอย่างรับประกัน1 ปีเปลี่ยนรอรับได้เลยสายชาร์จหัวชาร์จที่ชาร์จไร้สาย power bank MagSafe และหูฟังที่นี่เบิร์ดฟิกแอปเปิลทานอยู่ต่อหน้าโรงพยาบาลศิลป์บ้านสว่างนครหลวงเวียงจันทร์ มักไหมเดี๋ยวมักบอกมักกดหัวใจกดติดตามไป